บทที่6หน้า136ใจตนเองอยู่ที่ใดวิเวกแสวงหาโมฆะธรรมหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมอยู่ปฏิบัติกิจบำเพ็ญภาวนาต่อเนื่องณวัดถ้ำโมโหลานจังหวัดเลยได้2 พรรษาแม้จะสามารถยกสภาวะจิตขึ้นสู่ภูมิธรรมพระอริยขั้นต้นได้สำเร็จแล้วแต่จิตที่ยังมีกิเลสละเอียดยังไม่หมดไปจากจิตบางครั้งสิ่งที่มากระทบจิตนั้นสภาวะสติปัญญาของหลวงพ่อสายทองไม่สามารถตามรู้ทันเมื่อมีใครมาพูดไม่เข้าหูก็ทำให้เกิดความไม่พอใจไม่ถูกใจก็ยังโกรธเขาอยู่สายตาไปกระทบเห็นกับสิ่งต่างๆกับเกิดความหงุดหงิดสิ่งนี้เป็นเพราะเหตุใดหลวงพ่อสายทองพิจารณาหาคำตอบจึงทราบว่าเพราะปัญญาไม่แก่กล้าที่จะสามารถตัดอารมณ์สภาวะที่ละเอียดนั้นไปได้หลวงพ่อสายทองจึงกราบนมัสการลาครูบาอาจารย์เพื่อออกเดินธุดงค์วิเวกแสวงหาโมฆะธรรมต่อไปเพชรแท้ซึ่งอยู่ในโคลอนตมเมื่อมีผู้ใดได้ค้นพบเพชรเม็ดงามซึ่งล้ำค่าเม็ดนี้ได้มาเจริญกุศลอบรมจิตฝากฝังสร้างความอุดมสมบูรณ์จะพึงเกิดพึงมีเมื่อวารกรรมส่งผลย่อมจะได้รับความอุดมสมบูรณ์ชั่วนิจนิรันดรกราบบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์แห่งภูจอก้อคราวหนึ่งหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมผู้บำเพ็ญภาวนาเพื่อยังความเป็นสมณที่สมบูรณ์ให้เจริญยิ่งขึ้นได้ปลีกวิเวกเข้าไปแสวงหาธรรมโอวาทอุบายจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ณภูจอก้อจังหวัดมุกดาหารคือพระเดชพระคุณหลวงปู่ล่าเขมปัตโตท่านหลวงพ่อสายทองเป็นพระผู้น้อยที่มีภาษาไม่มากเข้าไปกราบคารวะหลวงปู่ล่าด้วยความเคารพน้อมน้อมบูชาธรรมในองค์ท่านเมื่อหลวงปู่ล่าพบเห็นหน้าหลวงพ่อสายทองท่านแสดงออกด้วยการต้อนรับอย่างยินดีที่ได้พบหน้ากับพระน้อยรูปนี้หลวงพ่อสายทองเพราะมีเมตตาด้วยความอย่างรู้ถึงคุณธรรมในตัวพระรูปนี้คือหลวงพ่อสายทองที่แม้จะมีพรรษาน้อยก็ตามแต่ท่านคงอย่างรู้ธรรมภายในบางอย่างของพระรูปนี้ได้ทันทีท่านถึงกับกล่าวชมเชยให้กำลังใจความว่าอุ้ยนี่ลูกหลานเหล่ากอของเรานั้นมาหาแล้วผู้ภาวนารุ่งเรืองไปข้างหน้ามาหาเราแล้วท่านหลวงปู่ล้าเข็มปัตโตจึงมีเมตตาให้โอวาทธรรมแด่หลวงพ่อสายทองด้วยความเมตตายิ่งยากที่จะบรรยายความรู้สึกปิติธรรมออกมาให้รับรู้ได้หลวงปู่ล้าเข็มปัตโตกล่าวชื่นชมหลวงพ่อสายทองท่ามกลางพระเถระผู้ใหญ่จำนวนมากต่างเป็นที่สงสัยว่าพระน้อยรูปนี้เป็นใครมาจากไหนเมื่อเวลาสมควรหลวงพ่อสายทองจึงกราบนมัสการหลวงปู่ล้าเข็มปัตโตเพื่อออกเดินทางต่อไปโดยความตั้งใจในการออกภาวนาครั้งนี้ของหลวงพ่อสายทองจากการได้รับรู้สภาวธรรมต่างๆที่มากระทบจึงมีความมุ่งมั่นเพื่อค้นหาสิ่งบางอย่างคือใจนั้นมันอยู่ที่ไหนกันแน่วิเวกธุดงค์ออกมายังภูเขาลูกหนึ่งภายในถ้ำเขตจังหวัดมุกดาหารเมื่อได้สถานที่ถูกใจแล้วหลวงพ่อสายทองจึงได้ถามตนเองใจที่แท้จริงของเรานั้นมันอยู่ที่ใดหลวงพ่อสายทองได้มาพิจารณาเสียงร้องไห้สะอื้นนับตั้งแต่เร่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างดุเดือดเข้มข้นจนสภาวะจิตบรรลุภูมิธรรมอริยะในขั้นต้นเป็นประจำแทบทุกคืนที่มักจะได้ยินเสียงร่ำร้องสะอื้นคล้ายความรำพึงรำพันที่ต้องสูญบางอย่างไปด้วยใจอาลัยอาวรณ์ร้องไห้สะอึกสะอื้นคล้ายความเสียใจเพราะไม่อยากจากสิ่งที่หวงแหนเหนียวแน่นเหมือนมีความผูกพันมานานหลายภพหลายชาติไปเสียอย่างนั้นเสียงร่ำไห้เนี้ยมันเป็นเสียงอะไรเสียงที่ร้องไห้ลำพันนี้ใครมันมาร้องไห้กันแน่หลวงพ่อสายทองถามตนเองเพราะความสงสัยที่หลับตาภาวนาลงครั้งใดก็มักจะได้ยินกับเสียงเหล่านี้ตลอดเวลาหลวงพ่อสายทองจึงกำหนดจิตถามเสียงที่เกิดขึ้นนี้ใครมาร้องไห้เป็นเทพเทวดาตนใดที่มาร่ำร้องไห้รำพันเมื่อกำหนดจิตถามตนเองแล้วหลวงพ่อสายทองจึงได้ภาวนาหาต้นเหตุสมถะตั้งมั่นในจิตดีแล้วปัญญาธรรมจิตที่ละเอียดพิจารณาจนรู้ถึงต้นเหตุแห่งเสียงที่เกิดขึ้นพิจารณาจนแน่ใจพิจารณาย้อนกลับไปกลับมาจึงได้ทราบถึงที่มาของต้นเหตุเสียงนั้นแท้ที่จริงไม่ใช่ใครอื่นเลยเสียงที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเสียงของจิตตนเองที่ร้องไห้กิเลสในจิตแสดงออกมาพิจารณาหาเหตุผลทำไมจึงร้องไห้ผู้รู้ในจิตกิเลสที่ละเอียดบอกให้ทราบเพราะความเสียดายในภพชาติยังไม่อยากจากไปจึงร้องไห้เพราะความเสียดายภพชาติจิตที่ยังอะไรในภพชาติแจ้งให้หลวงพ่อสายทองรับทราบนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมื่อหลวงพ่อสายทองนั่งภาวนา
กลับไม่ได้ยินเสียงร่ำร้องไห้สะอึกสะอื้นขึ้นมารบกวนอีกต่อไปเพราะจิตที่มีกิเลสนั้นเสียดายในภพชาติที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดที่จะต้องพบทั้งสุขและทุกข์ตามวิบากกรรมที่ต้องเสวยในแต่ละภพชาติที่ถือกำเนิดการบรรลุธรรมขั้นโสดาปัตติผลในขณะนี้ของหลวงพ่อสายทองนั้นกิเลสในจิตนั้นรู้ดีว่าบุคคลใดที่สามารถตัดละสังโยชน์ 3. ลงได้จากจิตสำเร็จผลที่ได้คือภูมิธรรมพระอริยเจ้าขั้นภูมิพระโสดาบันปัตติผลเกิดขึ้นแน่แล้วหากผู้นั้นสิ้นชีพลงในขณะนั้นแล้วจะได้กลับมาเกิดใหม่อีกไม่เกิน7ชาติหากเป็นพระอริยภูมิธรรมขั้นโสดาปัตติผลประเภทเอกพิสีโสดาบันจะเกิดอีกเพียงชาติเดียวแล้วก็มีบารมีที่จะบรรลุอรหันตผลหากเป็นพระอริยภูมิธรรมขั้นโสดาปัตติผลประเภทโกลังโกลโสดาบันจะเกิดอีก2ถึง6ชาติแล้วก็จะบรรลุพระอรหันตผลหากเป็นพระอริยภูมิธรรมขั้นโสดาปัตติผลประเภทสัตตคตุปรมโสดาบันจะมาเกิดอีกอย่างมากไม่เกิน7ชาติแล้วก็บรรลุพระอรหันตผลสู่แดนพระนิพพานที่เป็นแดนบรมสุขที่ไม่ต้องลงมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารรับทุกสุขเวทนาทั้งหลายอีกต่อไปในแต่ละภพชาติการบำเพ็ญครั้งนี้ทำให้หลวงพ่อทราบถึงต้นเหตุและหาใจจนเจอแน่ชัดแล้วยิ่งแล้วเหตุใดในขณะที่ร่างกายยังสามารถอาศัยธาตุขันธ์เพื่อการดำรงภูมิธรรมให้สูงขึ้นไปได้จะต้องปล่อยให้เสียเวลาเนิ่นนานข้ามภพชาติเพื่อจะมาหาเหตุรู้สาเหตุแห่งทุกข์แล้วมาบำเพ็ญต่ออีก2ถึง6ชาติที่เป็นช่วงระยะเวลาข้ามภพชาติที่เนิ่นนานหลวงพ่อสายทองจึงไม่รีรอที่จะให้โอกาสแทงมารคผลนิพพานที่อยู่ตรงหน้าหายไปในชาตินี้